อนแรกที่กลับมาหนูคิดถึงขั้นที่จะฆ่าตัวตายเลยนะคิดไปเลเวลนั้นเลยนะเชื่อป่ะใช่มันแบบโอ้ยไม่เอาอะไรแล้วก็คือมันไม่ได้เดือดร้อนแค่เราคนในครอบครัวเราก็กลายเป็นโดนว่าไปด้วยแล้วเราเหมือนรับความผิดทั้งหมดไว้ที่ตัวเองไว้ที่คนเดียวบอกคนนี้ก็มาโดนว่าคนนั้นก็โดนว่าคนรอบตัวเราที่ไปด้วยก็โดนว่าทั้งที่เขาไม่ได้ผิดอะไรเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบเก็บความผิดไว้กับตัวเองแล้วก็คิดกลับมานั่งโน้ตไว้เลยว่าเงินตรงนี้ให้คนนี้เท่านี้นะให้ใช่โน้ตไว้ในโทรศัพท์เลยคนนี้เท่านี้นะช่วงระยะเวลาที่โดนช่วงธันวาจนถึงที่ผ่านมาก่อนเจอหมออ่ะตัวหนูก็ไม่ได้มีแรงที่จะพุชตัวเองให้มีแพชชั่นในการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยแบบเก็บตัวไปเลยคิดไว้แล้วว่าแบบฉันไม่เอาอะไรแล้วใครอยากได้อะไรเอาไปเลยฉันจะอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันถึงขั้นที่แบบเราไม่สามารถดึงตัวเองมาได้เราเลยต้องให้คุณหมอช่วยในเรื่องส่วนนี้กับคนอื่นเขาอาจจะมีการแบบมีคนรอบข้างในการช่วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เราคือไม่เอาคือไม่เอาเลยอย่างเงี้ยค่ะก็แย่เหมือนกันแต่ก็มันดีขึ้นค่ะสวัสดีค่ะ อิงฟ้านะคะ ชาวออสตินค่ะช่วงนี้ก็ได้มีเบรกให้เวลากับตัวเองมากขึ้นค่ะเพราะว่าเหมือนก็เน้นถ่ายปิดแต่ละกองไปแต่ละเรื่องก็น่าจะให้ทุกคนได้รับชมผลงานในสิ้นปีนี้กับต้นปีแบบเนืองแน่นต่อกันส่วนเราก็จะได้มีช่วงเวลาที่เขาปิดกองเนี่ยได้เบรกได้ดูแลตัวเองบ้างก็ถือว่าช่วงนี้บาลานซ์ได้ดีค่ะก็ถ่ายซีรีส์ค่ะ2เรื่องตอนนี้ก็ Unlimited Love กับนาทีร้อยเล่ห์ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเขาเรียกว่าโปรเจกต์วันเกิดช่วงท้ายปีเพราะใกล้จะวันเกิดแล้วค่ะก็ประมาณที่แค่นี้วุ่นวายอยู่กับการทำบ้านค่ะทำไม่เสร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแค่เรื่องบ้านเรื่องเดียวที่รู้สึกก็แบบว่ายังมันได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ต้องคุมงบด้วยค่ะก็ถ้าเรื่องงานก็จะมีแค่ไม่กี่อย่างค่ะสำหรับหนูเยอะมากๆค่ะมีสติมากขึ้นมีรู้จักการทำงานที่เป็นโลกของความเป็นจริงมากขึ้นแล้วก็รู้จักผู้คนเรียนรู้ผู้คนเยอะขึ้นรู้วิธีการจัดการตัวเองแต่ละปัญหาในแต่ละครั้งอะค่ะดีขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นประสบการณ์บันไดชีวิตที่มันแบบขึ้นไปเรื่อยๆในทางที่ดีด้วยอะไรเงี้ยจุดตรงไหนที่เป็นจุดบกพร่องเราก็ไปเติมอันไหนที่ดีอยู่แล้วก็ยิ่งทำให้มันดีขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบคิดตลอดว่านี่เรามีชื่อเสียงแล้วใช่ไหมแบบดังแล้วหรอว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังคงแบบยังไม่ได้ชินมากแต่ก็รู้ว่าอยู่ในวงการจะต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือเกินฝันไปมากแล้วค่ะก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรที่มันเกินไปมากกว่านี้ไหมก็ต้องรอติดตามดูค่ะก็เฝ้ารอดูตัวเองเหมือนกันในแต่ละพาร์ทที่มันจะโตขึ้นไปอะไรเงี้ยว่าจะมีอะไรมาเสิร์ฟให้เราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เหนื่อยเท่าไหร่ค่ะก็มันก็ทำเพื่อตัวเองสุดท้ายคนที่ได้ก็ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เหนื่อยค่ะก้าวกระโดดค่ะก้าวกระโดดแบบรวดเร็วในระยะเวลา3 ปีเกือบจะ4 ปีโดยเฉพาะเรื่องของผลงานด้านการแสดงที่ทำให้เราแบบเป็นที่รู้จักกว้างมากขึ้นแล้วก็มีคนรอติดตามดูผลงานของเรามากขึ้นมันก็มาพร้อมกับความกดดันในผลงานต่อๆไปที่เราจะเล่นหรือว่าเราจะได้ร่วมงานกับใครอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราแบบโตขึ้นพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆแล้วก็สิ่งสำคัญคือต้องอยู่กับชื่อเสียงอยู่กับผลงานอยู่กับผู้คนที่เราต้องไม่ลืมตัวเองตลอดเวลาเงี้ยแม้บางครั้งมันจะมีบ้างช่วงเวลาที่เรารู้สึกแบบท้อรู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบอยากถอยอะไรเงี้ยแต่มันก็จะต้องดึงตัวเองกลับมาให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ทุกคนที่จะมายืนตรงนี้ได้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีโอกาสเหมือนที่เราได้อะไรเงี้ยก็ต้องคอยแบบให้กำลังใจตัวเองปลุกตัวเองในทุกๆวันเลยค่ะเปลี่ยนหลายแบบก็คือทำอะไรต้องระวังมากขึ้นจากที่เราแบบเป็นคนชอบพูดติดตลกติดมุกบางทีก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็คงจะไม่ได้มีดราม่าง่ายๆแต่พอมันเป็นเราในยุคนี้แม้ว่าเราจะพูดเล่นแค่นิดหน่อยมันก็พร้อมจะมากับดราม่าเสมอที่เราแบบเฮ้ยเมื่อก่อนเราก็พูดได้นี่ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวนี้ก็คือมันทุกอย่างเราต้องระวังให้มากขึ้น
คิดให้มากขึ้น แล้วก็ใช้โซเชียลอย่างระมัดระวังมากขึ้นเดี๋ยวนี้คนมันดราม่าง่ายแล้วก็ท็อกซิกเยอะหลายๆอย่างเรารู้สึกว่ามันฉาบฉวยค่อนข้างที่จะเยอะเลยก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องระวังไปตามสมัยตามยุคของมันเลยเอาง่ายๆอย่างแค่เรื่องที่อยู่บางทีจากอยู่คอนโดก็ต้องย้ายมาอยู่บ้านแทนเพราะเรื่องหนึ่งเรื่องความแบบเป็นส่วนตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นย้อนกลับไปสัก2 ปีก่อนเราก็อยู่คอนโดได้ไม่เป็นไรอยู่แบบแต่พอมันเริ่มมีความแบบเราโดนคุกคามบ้างโดนซาแซงบ้างความเป็นส่วนตัวเราหายไปก็เริ่มอยากต้องอยู่บ้านแล้วเพื่อที่เซฟความปลอดภัยของตัวเองด้วยเคยแค่ถามว่าทุกวันนี้มีความสุขกับสิ่งที่เป็นไหมอะไรเงี้ยมันก็จะมีทั้งที่มีค่ะมีอยู่แล้วแหละว่าแบบโอกาสที่เราอยู่ตรงนี้บางทีหนูก็นั่งมองแบบทรัพย์สมบัติที่ตัวเองมีนะว่าเมื่อไม่นานนี่เองแบบว่าเพิ่งเป็นรื้อของออกมาเฮ้ยทำไมเราถึงมีแบบภายในระยะเวลา3 ปีกว่ามันเร็วมากเลยนะถ้าเราเปรียบเทียบกับแบบดารายุคก่อนสมัยก่อนที่เขาแบบจำนวนนี้อาจจะต้องแบบเป็น10 ปีกว่าเขาจะได้มูลค่าเท่าเราอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบตระหนักคิดถึงคำว่ากอบโกยมากขึ้นเพราะว่าสักวันหนึ่งเราก็คงไม่ได้มามีเรทราคานี้คงไม่ได้มีละครออกมาแน่นขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ต้องใช้มันให้คุ้มค่าแล้วก็ให้เกิดประโยชน์ที่สุดอะไรเงี้ยคือหนูก็เคยคิดเมื่อก่อนหนูไม่เคยจะต้องมีรายจ่ายเยอะขนาดนี้เลยนี่หว่าทำไมพอเราเริ่มมีรายรับเยอะรายจ่ายก็เยอะแล้วเป็นรายจ่ายที่มันจำเป็นซะด้วยสิอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเวลาจะซื้ออะไรให้ตัวเองก็จะไปนึกถึงว่าต้องมีมูลค่าที่สามารถต่อยอดให้กับเราได้เช่นหนูก็จะไปลงทุนกับทองบ้างกับนาฬิกาบ้างกับอะไรที่เรารู้สึกว่าวันหนึ่งมันจะต้องเป็นเงินที่เราสามารถนำมาใช้ได้ต่อยอดให้กับเราได้อะไรเงี้ยก็จะลดเรื่องของแบบแบรนด์เนมลงไปเยอะมากๆณวันนี้มีความสุขค่ะเพราะรู้สึกว่าเริ่มบาลานซ์ได้ดีขึ้นแต่ว่าเมื่อก่อนมันอาจจะแน่นเกินไปจริงๆอย่างวันหนึ่งวิ่ง 3-4 งาน 5-6 งานแบบรวดเร็วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ้เหนื่อยจังเลยแบบไม่ได้ใช้เงินเลยอ่ะอยากใช้บ้างอยากใช้ในที่นี้อาจจะเป็นแบบอยากไปเที่ยวบ้างอยากดีลีทตัวละครออกบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือแบบพอเริ่มคุยกับทางกองมากขึ้นคุยกับบอสคุยกับอะไรว่าแบบหนูอาจจะขอวันหยุดที่เป็นวันหยุด2 วันติดได้ไหมเพราะหยุด1 วันมันทำอะไรไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะเคยถามเมื่อประมาณปีที่แล้วค่ะว่าแบบมันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันดูทำอะไรก็แบบไม่ได้ไม่ใช่ไม่ดีไม่มีอะไรดีเลยสำหรับเราในมุมเราอะนะคะที่เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยจากฟีดแบ็กจากคนข้างนอกจากแม้อะไรก็แล้วแต่นี่แหละมันทำให้เหมือนแบบหมดไฟไปช่วงหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอยู่ดีๆเนี่ยค่ะในปีนี้แหละที่รู้สึกว่าเอาวะมันมาแล้วแบบเหมือนแพชชั่นมันมาแล้วกับวงการบันเทิงอะไรเงี้ยมันจะแสดงจะร้องเพลงจะอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนมันกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราได้มีการพูดคุยกับคุณหมอมากขึ้นได้มีการรักษาต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของโรคของเราอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราเป็นคนไม่คิดเยอะมากแล้วก็ทำให้เห็นโฟกัสของชีวิตจริงๆว่ามันจะต้องเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าปีนี้คือเป็นปีที่เหมือนมีไฟกลับมาสำหรับวงการบันเทิงค่ะมันเลยนั่งคิดกับตัวเองว่าเราก็เคยอยากเป็นนะดาราตอนนี้มันน่าจะคงถึงเวลาที่ต้องแบบมีไฟสักทีแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีไฟขึ้นมาเองเลยก็ต้องรอโอกาสตอนนี้รอแค่โอกาสอย่างเดียวทำตัวเองให้พร้อมไปเรียนร้องเพลงเรียนการแสดงดูแลตัวเองให้ดีรักษาเขาเรียกว่าทั้ง engagement ทั้งภาพลักษณ์เรารักษาดูแลตัวเองเราในหลายๆเรื่องให้ดีแล้วก็รอแค่โอกาสอย่างเดียวจากหลายๆอย่างค่ะมันเป็นแค่เราคนเดียวไม่ได้ไงมันก็ต้องมีโอกาสจากผู้ใหญ่ด้วยภายนอกด้วยคนภายนอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แค่เป็นเราที่โตขึ้นและสดใสมากขึ้นเพราะเมื่อก่อนอาจจะแบบเป็นคนที่แบบว่ามีอะไรก็เก็บอะไรอย่างเงี้ยมันเลยสะสมแล้วดูเป็นคนที่ไม่น่าเข้าหาแต่พอเราได้ผ่านเวลาไปไต่ตองหลายๆอย่างไปได้รับการรักษาด้วยมันเหมือนแบบเหมือนปลดสักอะไรสักอันที่แบบปึ๊กแล้วก็หายไปเลยไอ้จุดก้อนมืดนั้นอะหายไปเลยแล้วมันเหลือแต่สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำเพื่อตัวเองที่เป็นแพชชั่นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างการร้องเพลงอย่างเงี้ยหนูก็ตั้งใจไว้เลยว่าหนูจะเป็นศิลปินร้องเพลงให้ได้จะไปถึงกี่ปีหนูไม่รู้หนูไม่ได้ฟิกว่าจะต้องภายใน3 ปี5 ปีหนูไม่ฟิกขอแค่
หนูทำมันหนูแฮปปี้กับมันแล้วสักวันหนึ่งอาจจะอายุ30หนูอาจจะขึ้นเวทีแล้วร้องเพลงโดยที่ทุกคนแบบโอ้อย่างนี้ก็ได้แล้วก็ไม่รู้แต่ก็ทุกอย่างที่ทำทั้งหมดก็เพื่อตัวเองแล้วก็รอโอกาสที่จะมาถึงแค่นั้นเลยค่ะ ก็น่าจะเป็นช่วงที่ดิ่งสุดคือช่วงที่มีข่าวว่าเราหนีเที่ยวที่เป็นทริปสิงคโปร์อะช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่แบบเอาเรื่องจุดที่เหมือนแบบเรากำลังเขวในหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เกิดความเข้าใจผิดด้วยการสื่อสารที่ไม่ดี แต่ว่ามันก็ทำให้เราเห็นแล้วก็ได้บทเรียนอะไรหลายอย่างมากตอนแรกเราก็คิดว่าเหมือนแบบเพราะเรากลับมาเราจะต้องเตรียมตัวที่จะไปประกวดตัวแทนของคนไทยไปประกวดที่อินโดนีเซียหนูแค่คิดว่าคงไม่มีใครมาส่งเราที่สนามบินแล้วมั้งหรือว่าคนที่แบบคงไม่ชอบเราแล้วมั้งเพราะบางคนก็คือตัดสินจากสิ่งที่เห็นจากสิ่งที่ได้ยินไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบออกมาอธิบายอะไรด้วยอะไรเงี้ยกลับกลายเป็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้เห็นว่าเฮ้ยคนที่เขารักที่เราเป็นเราจริงๆเรา respect ความเป็นอิงฟ้ามหาชนอย่างเงี้ยกลับกลายเป็นว่าวันนั้นหนูเห็นว่าคนมาส่งเยอะมากเยอะกว่าที่คิดไว้แล้วก็ได้รับกำลังใจคำพูดจากหลายๆคนว่าแบบเขารักที่เราเป็นเราไม่ว่าเราจะตัดสินใจทำอะไรในชีวิตก็คือพร้อมที่จะซัพพอร์ตเราอะไรเงี้ยมันเลยทำให้หนูเห็นว่าคนที่จะรักเราอ่ะเขาก็จะเลือกที่รักที่เราเป็นเราจริงๆเขารักที่เราแบบเป็นแรงบันดาลใจให้เขาได้ในเรื่องของความตั้งใจความมุ่งมั่นความสามารถผลงานหรือข้อคิดทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีจุดที่เหมือนแบบตอนแรกเราไปโฟกัสคนที่ไม่ชอบเราอะเลยทำให้หนูไม่อยากไปต่อหนูถึงขั้นที่แบบถ้าหนูบินกลับมาหนูไม่อยากเป็นมิสแกรนด์แล้วหนูไม่อยากทำอะไรแล้วเพราะว่าทำไมแบบเฮ้ยเราแค่มีวันหยุดของเราแค่นี้เรามาแล้วทุกอย่างมันดูเป็นปัญหาใหญ่ไปหมดเลยทั้งที่การสื่อสารมันไม่ใช่ความผิดเราอะไรอย่างเงี้ยคือเราคิดแบบแล้วมันก็คือเด็กคนนึงนะตอนนั้นถ้ามองย้อนกลับไป3 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่มันก็ทำให้เหตุการณ์นั้นมองในแง่ดีก็คือมันทำให้คนดันรู้จักเราเพิ่มขึ้นจากดราม่าติดตามดราม่าเป็นมหากาพย์ระหว่างบอสนวัตกับอิงฟ้าที่แบบว่าโหกลายเป็นคนจับจ้องการประกวดของเรามากขึ้นก็เลยกลายเป็นเรามองโฟกัสในแง่ดีว่าแบบทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมักมีข้อดีอยู่ในนั้นแต่ก็เรียนรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองเอาแล้วคนก็มีคนไปคิดว่าแบบอุ้ยเขาทะเลาะกันเอากระแสหรือเปล่าแบบไม่ได้ทะเลาะกันจริงหรอกเพื่อที่จะให้คนมาติดตามดูตอนประกวดนี่หนูพูดตอนนั้นทะเลาะกันจริงใช่ค่ะจริงเลยล่ะไม่มีเล่นแต่ด้วยความที่เราแบบใช่แต่ด้วยความที่เราเป็นเด็กโอเคเราก็ต้องมานั่งไต่ตองว่าเราก็ต้องขอโทษผู้ใหญ่แล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ตอนแรกที่กลับมาหนูคิดถึงขั้นที่จะฆ่าตัวตายเลยนะคิดไปเลเวลนั้นเลยนะเชื่อป่ะใช่มันแบบโอ๊ยไม่เอาอะไรแล้วก็คือมันไม่ได้เดือดร้อนแค่เราคนในครอบครัวเราก็กลายเป็นโดนว่าไปด้วยแล้วเราเหมือนรับความผิดทั้งหมดไว้ที่ตัวเองไว้ที่คนเดียวว่าคนนี้ก็มาโดนว่าคนนั้นก็โดนว่าคนรอบตัวเราที่ไปด้วยก็โดนว่าทั้งที่เขาไม่ได้ผิดอะไรเลยอย่างเงี้ยเราก็แบบเก็บความผิดไว้กับตัวเองแล้วก็คิดกลับมานั่งโน้ตไว้เลยว่าเงินตรงนี้ให้คนนี้เท่านี้นะให้ใช่โน้ตไว้ในโทรศัพท์เลยคนนี้เท่านี้นะแต่ความบังเอิญคือมันไม่รู้จะฆ่าตัวตายด้วยวิธีไหนอ่ะก็ขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วก็คิดว่าดื่มแอลกอฮอล์ให้เมาแล้วก็โดดแม่งเลยก็คิดไปอย่างเงี้ยที่คอนโดของตัวเองใช่ไหมคะแล้วดันเห็นป้ายพรีเซนเตอร์ของตัวเองขึ้นมาจังหวะนั้นมันทำให้เราคิดว่าเฮ้ยมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่มันจะมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็ตอนนี้เราคงมีแสงในตัวเองมากๆมันถึงทำอะไรแล้วแบบคนมันจับจ้องเราขนาดนี้ลองสู้กับมันสักตั้งนึงลองอะไรเงี้ยแต่ก่อนที่จะขึ้นไปด่านฟ้าคือหนูก็สั่งยานอนหลับ ดูในหนังอะกินยานอนหลับเยอะๆก็คงหลับไปเลยมั้งอะไรเงี้ยสั่งไรเดอร์4 เจ้าทุกไรเดอร์เขาก็จะบอกว่าถ้ายานอนหลับชนิดรุนแรงอะแพทย์เขาไม่จ่ายนะเพราะว่ามันต้องแบบมารับเองที่โรงพยาบาลต้องมีการพูดคุยกับแพทย์ก่อนก็เลยได้ยานอนหลับที่เป็นแบบของเด็กมา นั่งกำแล้วเหมือนนมอัดเม็ดอะหนูแบบกูไม่ตายแน่ๆเลยอะแล้วกลัวแบบว่าถ้ากินไปตื่นมาลำบากอีกถ้าเป็นอะไรขึ้นมาที่มันไม่ได้แบบเปี้ยงเดียวแล้วไปเลยคือณตอนนั้นมันฟุ้งไปหมดกว่าจะจุดที่จะตัดสินใจแบบดึงตัวเองกลับมาคือคุยกับแม่คุยกับคนรอบตัวว่าลองสู้กับมันอีกครั้งหนึ่งแล้วมันจะเป็นไงก็ช่างมันเลยเก็บตรงนั้นอะมาเป็นแรงผลักดันที่ทำให้หนูไปประกวดแบบสู้ตายหลังชนฝาก็เลยเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นที่แบบ
เราก็สู้เต็มที่แล้วในฐานะแบบของตัวแทนคนไทยก็ได้รองอันดับ 1มาใช่ค่ะมันคิดเองคนเดียวค่ะมันเหมือนมันมีคนรอบตัวก็จริงแต่หนูเป็นโรคที่ไม่ชอบให้คนอื่นเครียดแล้วมานั่งรับรู้ไปด้วยว่าเราคิดอะไรเราจะทำอะไรจะเป็นคนชอบแบบตัดสินใจเองทำเองแล้วก็เก็บไว้คนเดียวเพราะฉะนั้นกระบวนการคิดทุกอย่างมันอยู่ที่เราคนเดียวเลยก็น่าจะพ่อหนูแหละที่เขาเสียไปแล้วอ่ะเขาก็จะมีคำพูดมากมายที่เคยสอนเราไว้ว่าทุกอย่างอย่างเช่นคำว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปที่หนูชอบมากหนูก็มาสักไว้ที่แขนเนี่ยก็คือสักไว้เลยแล้วคำสอนที่เขาเวลาเรานึกถึงอะสุดท้ายก็คือมันจริงเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะเรามองย้อนกลับมาคำนี้มันใช้ได้จริงว่าสุดท้ายแล้วก็ผ่านมาได้นี่ว่าไม่ว่าเรื่องอะไรก็คือวันนี้ที่เราเจอพรุ่งนี้มันคืออดีตแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องคิดถึงอนาคตเยอะๆคิดถึงวันพรุ่งนี้เข้าไว้แล้ววันเวลามันผ่านไปเร็วด้วยเลยหนูก็อยากจะบอกว่าคือคำว่ามหาชนหรืออิงฟ้ามหาชนที่ทุกคนเห็นมันไม่ได้ง่ายแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าได้อะไรมาง่ายๆทุกอย่างมันมีอุปสรรคเพียงแต่เราไม่มานั่งพูดว่าอุปสรรคมันคืออะไรปัญหาที่เราเจอในแต่ละวันมันคืออะไรเราไม่ได้ออกมาพูดแต่เรามักจะพูดในสิ่งดีๆที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้จนเขาก็คิดว่าเหมือนแบบนี่แหละพวกปัญหาดราม่าต่างๆมันก็หล่อหลอมให้เราเป็นอิงฟ้ามหาชนที่ทุกคนเขาแบบให้แฮชแท็กมาช่วงนั้นเขาก็หายไปเลยติดต่อไม่ได้เลยว่าหนูเคยแบบทักไฮดี้ไปด้วยหนูว่าไฮดี้ที่ได้รอง2อ่ะหนูบอกน้องมารับตำแหน่งแทนพี่ที ตอนที่กลับมาจากสิงคโปร์อ่ะใช่หนูทักไปหาน้องเลยว่าทักไปหาหนูดีไฮดี้อะไรเงี้ยว่าเหมือนแบบถ้าพี่ไม่ได้ไปต่อแล้วไปทำหน้าที่แทนพี่ทีนะอะไรเงี้ยคือไปถึงขั้นนั้นอ่ะน้องก็ส่งมาว่าเขาคงไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นหนูกำลังจะทำอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยเขาก็แค่ว่าเฮ้ยพี่เหมาะแล้วพี่ต้องไปต่อนะพี่ต้องสู้นะแบบเป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ยใช่ก็ทุกคนก็ซัพพอร์ตจิตใจเราอยู่แล้วพี่รู้ไหมว่าตอนนั้นหนูออกมาอยู่ข้างพี่คนแรกเลยตอนนั้นเราไม่รู้เลยหูดับตับไหม้ไปหมดตอนนั้นหนูออกมาไฟแบบอยู่ข้างเขาคนแรกหนูแค่รู้สึกว่ายังไงหนูก็ต้องอยู่กับเขาอะอยู่ข้างเขาเพราะสิ่งที่เจอเราก็เห็นเราก็รับรู้เราก็รู้สึกว่าไม่ไหวแน่ๆอะไรเงี้ยเราไม่สนใจเลยว่าคนจะมองอย่างนั้นอย่างนี้ตึ๊ดฉันซัพพอร์ตคนนี้ฉันมาเลยคนแรกปุ๊บเศร้าฉันแบบพิมพ์อย่างเงี้ยให้เขารู้สึกว่ายังมีเราที่แบบก็อยู่กับเขาเข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำวิจารณ์เนี่ยหนูตอนนี้หนูมองว่ามันคือแบบแค่คำพูดลงปากแล้วเพราะสุดท้ายแล้วที่หนูได้เรียนรู้คือก็ทำได้แค่วิจารณ์หลังจากนั้นอยู่ที่เราว่าจะทำยังไงให้มันจะดีขึ้นไหมหรือจะยังเป็นแบบเดิมให้เขาวิจารณ์อยู่หลายๆครั้งหนูก็พยายามปรับเปลี่ยนแล้วก็แก้ไขตัวเองอย่างที่บอกว่าจะเป็นในเรื่องของร้องเพลงงานแสดงต่างๆแต่ถ้าเรื่องที่ดิ่งที่สุดแล้วหนูไม่สามารถแก้ไขได้เนี่ยก็น่าจะเป็นมิจฉาชีพที่โดนนี่แหละค่ะที่รู้สึกว่าแบบมันทำให้หนูเป๋แล้วก็แบบเขวไปเลยไม่สบอารมณ์อะไรกับมนุษย์เรียกว่ามนุษย์เลยก็ได้แบบไม่อยากเจอใครไม่อยากยุ่งกับใครไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นคือแบบโดนไปโดยที่ช่วงชีวิตมันกำลังจะแบบว่ากำลังจะดีด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดนไปทั้งหมด4 ล้านทุกคนอาจจะฟังก็แบบโอ้ยระดับนี้4 ล้านหาได้ง่ายๆแต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะอารมณ์เราด้วยความคิดเราด้วยก็คิดเหมือนกันว่าโอ้โหถ้าทำไมเป็นกับเราวะอะไรอย่างเงี้ยสวยแต่โง่ก็จริงเหรอวะแต่ถ้าไม่โดนจริงก็คงไม่รู้นะอะไรประมาณนี้ค่ะก็เจอมาเยอะแต่ก็ผ่านมาได้แล้วหนูอยู่กับความคิดตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วอยู่กับความคิดแบบว่าอยากเอากลับคืนมาทุกคืนเลยจนถึงทุกวันนี้ใช่เรื่องนั้นนะคิดทุกคืนตลอดเวลาทำยังไงดีคุยกับทนายตลอดทุกเดือนคดีเป็นยังไงบ้างคะจะได้ไหมอยู่กับความคิดว่าจะเอาคืนยังไงจะได้คืนไหมแล้วเงินอยู่ที่ไหนวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะประมาณตั้งแต่ธันวาจนถึงช่วงที่ก่อนหาหมอก็เลยบอกว่าโอ๊ยอยู่มาได้ยังไงกับความคิดที่แบบยิ่งเราเป็นคนอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยให้ยามาทานแล้วมันก็ดีขึ้นทำให้เราไม่คิดแล้วก็ปล่อยวางได้มากขึ้นแต่ช่วงนั้นคือเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ตัวหนูแย่มากๆและทำให้คนรอบข้างบรรยากาศหลายๆอย่างมันแบบแย่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวไม่รู้แต่คือเราแบบเราไม่พร้อมที่จะทำอะไรทั้งนั้นจริงๆกับเหตุการณ์นั้นระมัดระวังมากขึ้นรอบคอบมากขึ้นแล้วก็เรื่องเงินที่สำคัญเลยคือหนูงกมากขึ้นมากๆเลยอะแบบมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้จะไปเดินซื้ออะไรก็แล้วแต่คือถ้าเป็นเมื่อก่อนจะแบบอุ๊ยซื้อต่างหูดีออสักคู่นึงสร้อยชาแนลสักอันนึงออกงานเดี๋ยวนี้คือแบบไม่ต้องก็ได้เอาแบบราคาดีๆสวยๆก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความคิดแบบนี้แต่ถ้าไหนจำเป็นก็จำเป็นค่ะแล้วก็ไหนจะมันโดนช่วงทำบ้านอ่ะ4 ล้านอ่ะตั้งใจว่าจะเอาไปรีโนเวทบ้านมันกลายเป็นว่ามันก็เลยช้าไปเรื่อยๆชีวิตมันเลยเหมือนเป็นโดมิโนค่อยๆล้มไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้รับการดูแลเยียวยาจิตใจด้วยในช่วงนั้นค่ะถือว่าเป็นบทเรียนให้กับหลายๆคนมากๆรวมไปถึงทางตำรวจ DSI เอง process ในการที่จะจับให้ได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ไม่คิดจะลืมเลยแหละค่ะบทเรียนแพงมากๆเหมือนกันค่ะนี่ดีนะที่มีในธนาคาร4 ล้านจะมีมากกว่านั้นนี่หนูว่าไปได้เรื่อยจริงๆมันมีมากกว่านั้นนะแต่มันโอนได้แค่นั้นจริงๆสำหรับใน2 วันนั้น จำกัดวงเงิน จำกัดได้แค่วันละ2 ล้านในเราก็ดันรอเที่ยงคืนให้เขาอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องยอมเราว่ามันเนียนจริงๆ คือพวกมิจฉาชีพแบบนี้มันก็พัฒนาไปถึงเรื่อง AI เรื่องอะไรที่เราแบบก็น่าจะเป็นบทเรียนให้กับใครหลายๆคนได้ช่วงระยะเวลาที่โดนช่วงธันวาจนถึงที่ผ่านมาก่อนเจอหมออ่ะตัวหนูก็ไม่ได้มีแรงที่จะพุชตัวเองให้มีแพชชั่นในการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยแบบเก็บตัวไปเลยคิดไว้แล้วว่าแบบฉันไม่เอาอะไรแล้วใครอยากได้อะไรเอาไปเลยฉันจะอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันถึงขั้นที่แบบเราไม่สามารถดึงตัวเองมาได้เราเลยต้องให้คุณหมอช่วยในเรื่องส่วนนี้กับคนอื่นเขาอาจจะมีการแบบมีคนรอบข้างในการช่วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เราคือไม่เอาเลยอย่างเงี้ยก็แย่เหมือนกันแต่ก็มันดีขึ้นค่ะความสุขของหนูเหรอคะความสงบ ความสุขของหนูหนูว่ามันคือการที่หนูแบบตื่นมาแล้วยังมีแพชชั่นในการทำงานอยู่อะค่ะในการใช้ชีวิตก็ได้ทำงานก็ได้ใช้ชีวิตก็ได้อะไรเงี้ยไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่ตื่นมาแล้วแบบไม่อยากตื่นมาเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้คือตื่นมาแล้วแบบเฮ้ย1 วันใช้ชีวิตวันนี้ทำอะไรดีนะมีอะไรทำบ้างนะคือมันดีขึ้นมากๆน่าจะจากการที่ไปหาหมอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้รู้สึกว่าแฮปปี้ขึ้นดีขึ้นสดใสขึ้นคิดน้อยลงหมายถึงว่าไม่เก็บขยะมาคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะความสุขก็คือการได้ตื่นมาใช้ชีวิตแล้วก็ได้ทำงานหนูคิดว่าคือ work life balance ค่ะก็ไม่ได้ถึงขั้นที่อยากพักที่จะไม่ทำงานเลยคืออยากทำด้วยแล้วมีเวลาได้ใช้ชีวิตด้วยเพราะว่าเราเคยเห็นเยอะที่แบบทำงานเยอะๆสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ร่างกายแบบมันเป็นสิ่งที่คือมันมีช่วงหนึ่งตอนเมื่อไม่นานเนี้ยค่ะที่มีโอกาสได้ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วเราก็ลุ้นว่าแบบเฮ้ยมันจะออกมามีเป็นอะไรไม่น่าอะไรคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่หนูรู้สึกว่าเก็บโมเมนต์ตรงนี้ไว้ว่าสุดท้ายคือร่างกายมันซื้อไม่ได้ก็คือต้องแบบพยายามโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพจิตด้วยอะไรเงี้ยที่มันจะส่งผลกับอะไรหลายๆอย่างก็ต้องบาลานซ์มันให้ดีให้ตัวเองได้มีเวลาเที่ยวมีเวลาให้กับครอบครัวแล้วก็ทำงานที่เรารักไปด้วยอันนี้น่าจะเป็นความสุขพอเข้าเลข3รู้สึกช้าลงหมายถึงว่าไม่รีบที่จะมีความแบบให้สถานะใครอ่ะไม่รีบเลยรู้สึกว่าคุยไปเรื่อยๆรู้จักมากกว่านี้อย่าเพิ่งให้ใจใครแบบง่ายๆจนเกินไปหรือให้สถานะเร็วเกินไปเพราะหนูเป็นคนถ้ามีความรักหนูบูชาความรักค่อนข้างมากคือครอบครัวมันถูกปลูกฝังมากับแบบอารมณ์ศิลปินใช้หัวใจมากกว่าสมองอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้ามีความรักก็คือถ้าเวลารักใครก็คือรักอยู่อย่างนั้นแล้วบางทีถ้าสมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นจะส่งผลกระทบต่องานด้วยต้องโฟกัสตัวเองให้มากขึ้นแล้วก็ต้องไม่คิดแบบอะไรแบบเด็กๆแบบเมื่อก่อนที่เราเป็นแล้วก็อย่ารีบในความสัมพันธ์ใช่แต่ว่าถ้ามีใครเข้ามาเราก็พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะแบบรู้จักเพราะทุกอย่างต้องใช้เวลาอะไรเงี้ยคือหนูเป็นประเภทแบบบ่นอยากมีแฟนแต่ไม่ตอบแชทอะมันเป็นอย่างนั้นไม่รู้เป็นอะไรเป็น introvert ด้านโลกโซเชียลแบบมากๆบางทีกับเพื่อนเนี่ยไม่ค่อยตอบเลยอะไรเงี้ยคือแต่อยากมีนะอยากมีคนคุยเหงาอะอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ค่อยตอบเรื่องแชทเรื่องอะไรเท่าไหร่แต่ถ้ามีคนเข้ามาก็คือถ้าเรามีโอกาสได้เจอได้คุยหน้างานอะไรเงี้ยก็คงดีกับคนที่เราชอบอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากคนเขาก็ความเป็นอิงฟ้าเขาก็จะทีทหนูแบบ
เป็นแม่มั่งเป็นพี่มั่งเป็นพี่สาวมั่ง เป็นอะไรอย่างเงี้ยความที่เราดูโตตลอดเวลาดูนิ่งดูอะไรอย่างเงี้ย ไม่เห็นภาพตัวเองจะมีความรักได้แบบที่ต้องการนะคะแต่ถามว่าถ้ามีเข้ามาพูดคุยสื่อสารอย่างที่บอกก็พร้อมเปิดใจไม่ได้ปิดใจตัวเองไม่เคยปิดใจเลยดีกว่าค่ะก็เปิดใจตลอดอยากเข้ามาคุยพูดคุยเรียนรู้กันมนุษย์คนหนึ่งเรียนรู้ถ้ามันเข้ากันได้มันก็โอเคถ้าคุยไปแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ก็แค่จบด้วยดีจะได้เป็นเพื่อนกันเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พร้อมที่จะแบบเรียนรู้คนที่จะเข้ามาไม่ได้บอกว่าจะแบบโอ้ยฉันไม่อยากมีถามว่าอยากมีไหมมันก็อยากมีอยู่แล้วล่ะค่ะแต่มันคงไม่ใช่เวลาอาจจะยังไม่ใช่เวลาเพราะว่าหนูเป็นคนที่เซนซิทีฟมากๆในเรื่องของหัวใจเรื่องของความรักหนูอยากได้คนที่อ่อนโยนอบอุ่นให้เกียรติโหเยอะมากเลยค่ะซึ่งมันยากมากๆแล้วกว่าจะรู้ทุกอย่างในมุมของความอบอุ่นความรักความอ่อนโยนเนี่ยมันต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานเพราะฉะนั้นหนูเลยไม่รีบที่จะแบบเอาคนนี้ไม่อยากได้คนที่แบบฉันรู้ว่าเธอทำได้แต่ฉันอยากทำให้มันจะรู้สึกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทั้งหมดที่พูดมานี้คือต้องใช้เวลาหนูว่านานอยู่เหมือนกันกว่าจะได้เจอจริงๆแบบมั่นใจจริงๆอะไรเงี้ยชาวเน็ตไม่ต้องห่วงนะคะหนูไม่มีทางแต่งงานกับคนที่ไม่ได้อยู่ในลิสต์นี้แน่นอน อีกนานเลยค่ะอย่าไปสนใจเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ย ก็โตขึ้นค่ะโตขึ้นแต่ว่าจริงๆในความเป็นเด็กอะเราก็ชอบในความเป็นเด็กของเขาช่วงแรกๆช่วงตอนประกวดอะไรเงี้ยมันก็จะมีความอินโนเซนต์หรือความอะไรที่เหมือนแบบคนมันไม่เคยอยู่ในวงการบันเทิงอะมันก็จะมีมุมน่ารักที่เรารู้สึกว่าความใสความอะไรตรงนั้นอะแต่ว่าพอเริ่มมาอยู่ในวงการเรื่อยๆคือเราก็อาจจะไม่ได้เห็นทุกมุมว่าต้องโดนอะไรบ้างหรือต้องเจออะไรบ้างแต่ว่าไอ้สิ่งพวกนั้นนะบางทีมันก็ทำให้เขาเขวไปบ้างในบางทีหรืออาจจะแบบคิดมากคิดเยอะขึ้นหรือว่าไปกระทบกับสุขภาพจิตใจอะไรของเขาอะไรเงี้ยแต่ณตอนนี้รู้สึกว่าโตขึ้นแล้วก็โฟกัสตัวเองมากขึ้นก็เห็นถึงความพัฒนาเรื่องของการร้องเพลงหรือการซึ่งเราก็อยู่ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่อาจจะร้องไม่เป็นเลยหรืออะไรเลยก็ตอนนี้ก็เห็นว่าร้องเพลงได้ไม่ได้ถึงขั้นว่าเก่งเลยแต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถแบบร้องออกงานได้ร้องเพลงเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้านการแสดงที่เราได้แบบเล่นซีรีส์ด้วยกันเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่5แล้วก็เห็นถึงการพัฒนาว่าแบบเขาดีขึ้นรู้จังหวะรู้อะไรเงี้ยมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เห็นถึงการเติบโตของเขาอะไรเงี้ย คือหนูเห็นว่าเขาได้ทำหลายอย่างมากๆตั้งแต่ประกวดนางงามร้องเพลงอะไรร้องเพลงถนัดอยู่แล้วเพอร์ฟอร์แมนซ์ต่างๆเขาแบบมาด้วยพรสวรรค์พรแสวงของเขาอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องที่เรารู้สึกว่าแบบทึ่งเลยแล้วแบบยอมรับในตัวเขาแล้วแบบเคารพเลยนะจุดนี้คือแบบว่าในเรื่องของการแสดงที่ถามเลยว่าแบบเรื่องแรกเลยเหรอแบบเรื่องแรกจริงๆเหรอแบบได้ขนาดนี้เลยอะอะไรอย่างเงี้ยคือเราได้รางวัลด้วยหลิงการันตีเลยหลิงก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เก่งแต่รู้ว่าในใจก็คงกดดันไม่แพ้กันแต่สิ่งที่เขาทำออกมาคือมันคือจิตวิญญาณที่เขาทำอะค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นศิลปินด้วยแหละเขาเรียกว่าอะไรนะอารมณ์ศิลปินพอมันจะมีจิตวิญญาณบางอย่างที่มันพร้อมพุ่งชนกับสิ่งที่ต้องอยู่ตรงหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคารพเขาแล้วก็ยอมรับในทุกเขาเรียกว่าทุกสกิลของเขาการแสดงการร้องเพลงพิธีกรหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกงานที่เขาได้รับมอบหมายมาเขาจะแบบทำได้ดีบางทีเกินคาดด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามองเรายังแบบว่าสมควรแล้วแหละที่ได้เป็นถึงจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นเขาไปไกลๆอ่ะไม่ได้ไล่นะไม่ถึงว่าเขาเรื่องไงดีไปได้อีกอะค่ะมันไปได้อีกแล้วหนูเชื่อว่าเขายังไปได้อีกอายุ30ไม่ใช่ปัญหาเลยจริงๆถ้าใครได้รู้แบ็คกราวด์ชีวิตเข้ามามันแบบโอ้รันทดจังแบบโอ้ยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สู้มาเยอะสิ่งนี้คือเหมือนเป็นของขวัญที่แบบพระเจ้ามอบให้เขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มันก็ไม่จำกัดจริงๆอะด้วยตัวเนื้อเรื่องมันแบบมันไปได้เรื่อยๆก็เป็นบริษัทที่รับทำปัญหาที่แบบคนทั่วไปเขามักจะไม่จ้างกันแบบแต่เรารับบริษัทเราทำเพราะว่าบริษัทเรามันเริ่มจากการรวมแต่ละคู่แต่ละคนที่มันมีปัญหาชีวิตแตกต่างกันแล้วก็เอาปัญหาชีวิตตรงนี้มาอัดแอปใช้ว่าแบบคนนี้จะเก่งเรื่องนี้คนนี้แต่ว่าบริษัทนี้มันเริ่มจากคน2คนที่มาเจอกัน
เราตกงาน คนเมา2 คน คนเรามาเจอกันแล้วก็ดีลงานกันโดยที่แบบตื่นมาจำไม่ได้ แล้วก็โอเคเราจะมาสร้างบริษัทกัน2 คนแล้วก็เริ่มละพอมีบริษัทปั๊บเปิดรับพนักงานเนี่ยทีนี้มันก็จะมีพวกผู้อื่นๆน้องอื่นๆในมิสแกรนก็มาออดิชั่นมาแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รับมาทำงาน ก็จะมีเคสแปลกๆให้เราแบบไปแก้ไขไปนั่นแล้วเราดันทำได้ก็เลยเป็นบริษัทนี้ไม่จำกัด เป็นเรค่ะเป็นเจ้าของตึกแต่ว่าไม่ใช่เจ้าของ100%แต่ดันไปชวนเขามาทำธุรกิจด้วยกันเพราะเห็นว่าแบบเพิ่งโดนไล่ออกจากงานอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนเป็นฟิลเจ้าเล่ห์นิดหน่อยให้เขามาเปิดบริษัทให้ตึกเรามันแบบไปได้ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างที่บอกก็จ้างคนมาทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็รับบทเป็นแค่คนชี้นิ้วสั่ง คนชี้นิ้วสั่งคนตัดสินใจก็แบบคือเขาอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องไปลงพื้นที่ทุกที่เราก็ได้มีแบบมีซีนคอมเมดี้ของตัวเองด้วยมีซีนจริงจังด้วยมีซีนดราม่าด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าสนุกดีหลากหลายรสชาติสำหรับตัวหนูว่ามันไม่ได้ไกลตัวมากขนาดนั้นเพราะว่าตัวเราเองก็มีความตลกอยู่แล้วฟีลสบายฟีลแบบโอเคเล่นปุ๊บแล้วมันเนื้อเรื่องไม่ได้เครียดอะค่ะมันก็เล่นด้วยความสนุกความตลกคนนั้นอยากตบมุกอะไรเสริมมาอิมพอไว้มาก็มาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีค่ะไม่ได้ห่างมากแต่แค่เจ้าเล่ห์หนูไม่ใช่คนเจ้าเล่ห์หนูเจ้าเล่ห์ไม่เป็นใช่ไหมหนูเจ้าเล่ห์ไม่เป็นหนูเจ้าเล่ห์ทำยังไงหนูไม่รู้เป็นพลุค่ะก็เป็นคนตกงานคนหนึ่งที่แบบชีวิตก็ไม่รู้จะไปไงต่อเรามาเจอเขาที่แบบว่าช่วงที่เราเมาก็ไปตกลงกันเสร็จสับจนมาเปิดบริษัทก็จากที่เป็นพนักงานในออฟฟิศก็เปลี่ยนมาเป็นบอสผู้ตำแหน่งผู้บริหารที่เราก็เป็นมือใหม่แต่ก็จะมีเขาแล้วก็มีอีกคนนึงก็คือจอยส์ในเรื่องซึ่งรับบทโดยพัชชาพลอยค่ะก็จะมาเป็น3 คนที่เราจะมาดูกันว่าเราจะทำอะไรแต่ละเรื่องอะไรมันก็มีความคอมเมดี้เราเห็นบอสผู้ในแต่ละฉากมันต้องมีความแบบบางทีเขาก็ให้แง่คิดเหมือนกันแล้วก็ต้องมีเสียงหัวเราะแล้วต้องเห็นถึงความน่ารักของผู้หญิงคนหนึ่งที่มันแบบอยู่กับความวุ่นวายอยู่กับการจะต้องแบบเป็นผู้นำตัวละครอื่นๆในเรื่องด้วยอะไรเงี้ยมันก็มีความน่ารักดีค่ะก็อาจจะเห็นอิงฟ้าในบทบาทผู้ที่แบบเป็นบอสชะลอวัยลงมานิดนึงเคยเห็น Baby Boss ไหมคะตัวละคร Baby Boss ที่เป็นตัวทารกใส่ชุดสูทอ่ะเขาจะหนูว่าคาแรคเตอร์เขาจะเป็นฟิลนั้นเป็นฟิลแบบบอสแต่เป็นบอสแบบอะไรเหรอบอสจิ๋วแต่ก็มีความรู้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้จะต้องแบบเวิร์กช็อปมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถหาตัวละครกันได้เร็วอยู่สำหรับเรื่องนี้มันเหมือนจะง่ายแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่าการจะเล่นตลกให้คนรู้สึกว่าเราไม่ได้ถูกนับจังหวะมามันต้องเล่นโดยจังหวะธรรมชาติแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องมีในการเล่นคอมเมดี้คือไหวพริบและเมจิกอะไรสักอย่างที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้เซตไม่ได้มีอยู่ในบทเมจิกโมเมนต์ใช่เมจิกโมเมนต์ที่มันแบบแล้วมันจะได้จังหวะแบบโบ๊ะบะจริงๆเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราบีฟกันไว้ก่อนว่าโอเคเดี๋ยวหลังจากจบประโยคนี้พี่จะพูดอันนี้นะบางทีมันก็จะแบบขำแบบเซตมาแล้วอ่ะมันต้องเล่นกันแบบหน้างานเลยบางทีน้องๆมันก็เล่นขึ้นมาแล้วก็เราก็หัวเราะกันจริงๆทุกอย่างมันก็จะดูแบบเลียวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีความยากอยู่ที่จะเล่นตลกยังไงให้มันดูเหมือนเราไม่ได้เซตมาเหมือนกันเลยทันไหมแล้วแต่ค่ะแล้วแต่ถ้าบางมุกที่เรารู้สึกว่ามันอิมพอไว้เข้ามาได้เราก็ใส่เข้ามาแต่ถ้าไหนที่ไม่เราก็แค่แบบรีแอคชั่นตามไปตามที่นักแสดงท่านอื่นๆเขาพูดเขาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลจะไม่ค่อยเป็นคนตลกเพราะเขาจะเป็นคนจริงจังระดับหนึ่งเพราะว่าเขามีความเครียดบางอย่างของเขาอยู่ที่ยังบอกไม่ได้มันคือปมในเรื่องว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ต้องไปรอดูทุกคู่มีเคมีปีศาจค่ะเคมีปีศาจมันคือเหมือนแบบพอมันอยู่ด้วยกันมันน่ารักเนอะบางทีเรามองแล้วก็เผลอมาเป็นสาววายเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยคู่นี้มันน่ารักดีอยู่ด้วยกันมันแซวกันเขินกันจริงนะส่วนมากแล้วมันเขินกันจริงซะด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เป็นเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างของในคู่ในองค์กรมิสแกรนด์ก็คือเด็กๆบางทีมันจะมีสายตาอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบมันดูเลียวอ่ะมันดูจริงมันดูชอบกันจริงปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกอย่างนึงที่เป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้
หนูว่าแต่ละคู่เขาจะมีเสน่ห์ของเขาบางคนก็เป็นแบบเสน่ห์แบบเด็กๆไปแซวกันแบบตีกันก็น่ารักดีคู่เราก็แค่แบบแค่ชนกันก็กรี๊ดแล้วอะไรอย่างงี้คือหนูว่ามันอยู่ที่ความชอบของตัวแฟนคลับด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตรงแต่ละคู่อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเรื่องเนี้ยดึงเสน่ห์ของแต่ละคู่ขึ้นมามากกว่าเอาตรงถ่ายมายังไม่มีเลิฟซีนเลย เลิฟซีนน่าจะเป็นแบบไม่ถึง กุ๊กกิ๊กอะ ขั้นที่จะเป็นแบบใช่ไม่ถึงขั้นนั้นค่ะแต่จะเป็นแบบแนว แบบ น่ารักน่ารัก แอบส่งหัวใจ ซะมากกว่า ให้ใต้โต๊ะทำงานอะไรประมาณเนี้ยค่ะให้ฟิลรู้สึกแบบกระจักกระจีหัวใจอะไรอย่างเงี้ย เบรกลงมาอยู่ในโหมดป๊อปปี้เลิฟบ้างน่ารักน่ารักเดี๋ยวเรื่องต่อไปหรือเรื่องอะไรเงี้ยมันจะได้มีความแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็ขอบอกกับแฟนคลับไว้เลยว่ามันเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้แบบว่าเลิฟซีนถ้าใครคาดหวังถึงขั้นที่จะเป็นแบบเรื่องก่อนหน้านี้คือมันคงไม่ใช่เลเวลนั้น ให้ทุกคนได้เบรกสมองบ้างอะไรเงี้ยใช่นอกเหนือความตลกว่ามุมมองในการทำงาน ใครก็แล้วแต่ที่กำลังเป็นผู้บริหารมือใหม่อะเรื่องนี้น่าจะได้ข้อคิดว่าเหมือนแบบการที่คุณจะบริหารคนเยอะๆ มันจะต้องทำงานยังไงบ้าง ในความตลกแต่ละ EP จะมีข้อคิดอยู่ ให้ทุกคนได้คิดตามแบบอาจจะไม่ได้เป็นฟิลไลฟ์โค้ชจ๋าเลยแต่ว่ามันจะมีคิดตามได้แบบบางประโยคที่เรารู้สึกว่ามันก็จริงนะการรับฟังกันมากขึ้นหรือว่าการแบบลองถ้าเรื่องเนี้ยเป็นผู้บริหารที่รับทุกอย่างแล้วโฮกันไว้แค่3 คนตัวอื่นๆมันจะไม่ได้ดำเนินเรื่องอะไรเลย แต่เรื่องนี้มันกลายว่าถ้าเราลองอัดแอปไปใช้ในชีวิตจริงว่าการเป็นผู้บริหารบางทีเราต้องไว้วางใจให้คนอื่นทำงานบ้างแบบลองให้ลูกน้องได้โชว์ฝีมือหรือได้ทำงานบ้าง แล้วเราก็จะเบาขึ้นแล้วการทำงานในองค์กรมันก็จะแบบมีคุณภาพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอยู่ในเรื่อง เป็นแบบทีมเวิร์กอะค่ะหนูมองว่ามันสอนเรื่องทีมเวิร์กทุกคนอาจจะไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เริ่ม แต่ว่าถ้าเราช่วยกันแก้ปัญหาหาทางออกหรือว่าหาวิธีในการเป็นทีมเวิร์กเดียวกันช่วยกันแบบจริงๆเพื่อองค์กรเพื่อคัมปานีนี้หนูก็มองว่ามันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่องค์กรแบบการทำงานด้วยนะคะการเรียนก็เหมือนกันแบบรุ่นน้องมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยทำงานกลุ่มทีมเวิร์กกันช่วยกันหนูว่าอันนี้มันก็เป็นสิ่งสำคัญในการทำงานค่ะ ก็ฝากสำหรับซีรีส์นะคะเขาเรียกว่าเป็นซีรีส์น้องใหม่ของทาง MGI นะคะเป็นเรื่องแรกเลยก็ฝากให้ทุกคนได้ซัพพอร์ตนักแสดงทุกๆคนในเรื่องนี้นอกเหนือจากอิงลอดก็มีอีกหลากหลายคู่รับรองว่าจะได้เสียงหัวเราะรอยยิ้มข้อคิดแล้วก็ความเบาสมอง เชื่อว่าไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรมาในแต่ละวันถ้าได้ดูเรื่องนี้ก็คือน่าจะได้ช่วยคลายเครียดได้เยอะมากๆเลยค่ะก็สามารถรับชมได้ทางช่องทาง MGI Beyond นะคะเวลา 2 ทุ่มนะคะเริ่มต้นวันที่ 11 ตุลาคมนี้นะคะส่วนสามารถดูอันคัดย้อนหลังได้ทางแอป onegrand.vip ตอนเวลา 4 ทุ่มนะคะก็ฝากเรย์แล้วก็บอสพลุไว้ด้วยนะคะ ใช่ค่ะทุกวันเสาร์ครับผม